กตั้งใจหาหอยแล้วตั้งใจเล่นน้ำทะเลหาหอยนี่วิธีการหาหอยเฟิร์สจะได้ไหมนี่ได้เปล่าโชว์หอยอะไรฮะหอยเสียบนี่วิธีการหาหอยค่ะไม่จำเป็นเหรอเจอแล้วเจออีกหนึ่งนี่หอยเสียบเจอจริงเปล่า